5ครับข้างหลังโอไหมได้ยินครับครูได้ยินครับโอเคต่อไปแบบ full travel check ครับ full travel check off ครับ full travel check take off ไปมือต้องอยู่นี่ก่อนจนกว่าจะเสร็จครับโอเคเดนtake off ไปaltimeter set เมื่อกี้เราฟังมาเท่าไหร่113ครับ1013ของครู-1ของเรา-1กันครับของเรา+1 113+1ครับของครู-1 standby horizontal check ครับเช็คดึงปึ๊ดโอเค transponder ground ครับ4445โอเคครับนะครับ2 นาทียังแนบไม่เช็คแนบไปเลยล่ะระหว่างรอแนบ1เช็คครับไอเดนครับแนบ1กดแนบ1กดเซนเตอร์แนบ1ยังไม่มาสัญญาณมาโอเคไม่เป็นไรแนบ2เช็คสัญญาณก่อนไม่ได้ตรงนี้โอเคADF กด ADF ขึ้นมาไปปีสวิงกดอีกทีเห็นที่สเตชันโอเค ADF มานับDFE เช็คกดทัมเมอร์DFE มาไป Area 1 3,000 feet ก็ได้Station Hobarva Romeo เห็นการสวัสดิการ Formation Echo Correct Q S1013โอเคป้าโรเมโอสแตนบาย for taxi ค่ะหัวหินกราวโฮเทลเซราแซงโกวิกตาเดลต้ารันเวย์ประเทศเทพรีเควสแท็กซี่อินสตรัคชั่นครับหายละแซงโกวิกตาเดลต้าเห็นการได้แล้ว Parking Area via Taxiway Alpha ค่ะเอาละมึง16 back to parking area via taxiway alpha โฮเทลวิกตาเดลต้าสวัสดีครับผมครับอะไรเนี่ยรันเวย์16ซะงั้นตรงต้นไม้ลมลู่มาเลยครับตอนแรกมานิ่งก่อนนิ่งเสร็จเปลี่ยนเป็นตอนครูลงนิ่งสนิทเลยโฮเทลป้าโรเมโอค่ะ Wind Shift Runway Change Runway in use 16ค่ะ Surface Wind 160 degree 7 knots Standby for taxi ค่ะรันเวย์16ไกด์บอกแม่งเซ็ง34เนี่ยครูเซ็งตรงนี้รู้ป่ะพอฝึกพวกเราพอชำนาญ3-4ปุ๊บนะแม่งลง16 Clear North 1 Alpha Departure Area 13,000 feet ใช่ไหมครับClear Papa Romeo Clear North 1 Alpha Departure Area 13,000 feet Clear North 1 Alpha Departure Area 13,000 feet Hotel Papa Romeoพาครูไปได้ไหมลองครับ ไอ้คำนี้เดี๋ยวออกจากลานจอดก่อนแล้วเดี๋ยวให้ลองนะถ้าคำนี้ขอออกจากลานจอดก่อนครูเสียวโฮเทลป้าโรเมโอ when clear of traffic taxi to holding part runway 16 for taxiway Alpha time 25
คู่ก่อนนะคู่แท็กซี่ให้ก่อนนะใช่ครับดูมันฉุกละหุกเหลือเกินแต่ละลำไปแล้วนะparking brake release ครับโอเคไปเช็คyour control ครับโอ้ยเชี่ยโหดูน่ากลัวไปแท็กซี่ไปเป็นเหลืองไปโอ้ยเชี่ยไปของเราไปแท็กซี่ไปเส้นเหลืองเหลืองมองเส้นเหลืองตรงๆไกลๆเห็นนะไกลๆแล้วเอาตัวไปทับมันเบรกอยู่เปล่าครับเนี่ยอะไรเบรกอยู่เปล่าครับเนี่ยอาจจะโดนเบรกอยู่นะเอาส้นเท้าวางพื้นสิเขาวางพื้นแล้วครับคราวนี้ยกส้นเท้าขึ้นสูงๆนะเพราะว่าเวลาแท็กซี่เนี่ยอาจจะต้องเบรกทันทีครับเอาซ้ายเข็มซ้ายบนขวาให้ทิ้งรถครับรีเวทแท็กซี่แบ็กทูวอร์กิ้งแอเรียเชิญเชิญในคุณสรุปป้าหน่วยการสวัสดิการ taxi back to parking area via taxiway Bravo ค่ะทิ้งรถ taxi back to parking area via taxiway Bravo chopper สรุปว่า speed 0ครับกายพอยเตอร์ชี้ท็อปมันเด็กเริ่มเกิน5 degree ครับ VSR roll ครับ magnetic compass cross check ตั้งลามไฟเห็นไฟด้วยนั้นไหมฉีกมันแต่อย่าให้เครื่องเกินเส้นเหลืองนะพอแล้วขวา power เดินเบรก parking brake set โอเคไล่เช็คลิสต์ parking brake set ครับ seat belt fasten ครับ rear door close and last ครับ front canopy close ครับwarning light off ครับ engine check ครับ all green ครับครับ all green ครับ fuel ครับโอเคcircuit breaker check all in all in electric ไม่มีทีมปั่นกลับมา off ครับflag check ครับ off แล้วนะครับไฟ control check ครับซ้ายขึ้นขวาลงครับขวาขึ้นซ้ายลงไปข้างหน้าครับเอเตอร์ดาวครับมังหลังเอเวเตอร์อัพโอเค
Liver idle ครับ test perform ครับ test button please and ครับ flashing ครับ B fail F fail ครับ B fail fail ครับ flashing ครับไม่เกิน750 A fail fail ครับ up cycling ครับ ไม่เกิน750ไม่เกิน750ครับ all issue caution light extinct ครับ issue backup unsafe ก็ต้อง release ก็ต้อง release ครับ issue B ครับปึ๊บโอเคเครื่องครับตกกับออโต้ครับปิโต heat off ครับtransponder ALT ครับโอเคพร้อมยังป่าเรียกเขาHotel Sierra Tango Papa Romeo หัวหินทาวเวอร์สวัสดีค่ะไลน์อัพรันเวย์16ขับไปลิลิสโอเคลิลิสขับไปพาครูไปตั้งตุ๊กเกอร์2นะอีกนิดนึงจะได้เพิ่มลดระยะในการขยับของต้องปล่อยลงก็ได้เอาทำแล้วก็ตรงเร็วไปช้าหน่อยประมาณนี้ดีครับไปเลข2ใช่ไหมครับใช่ครับมาร์คเกอร์2Hotel Papa Romeo after departure turn left report when car passing 1,500 feet wind 170 degrees 7 knots runway 16 clear for takeoff runway 16 clear for takeoff ไปฉีกตัวอย่าพึ่งอีกพ้น2ก่อนแล้วค่อยเลี้ยวโอเคครับไปเลี้ยวกลับเบรกนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันระยะมันไประยะมันผิดจนตั้งตัวเสร็จนุ่นเบรกโฮครับเอนจินpower หน้าสุดจะไปแล้ว power หน้าสุดไปเอนจินนิ่งไหลออดไหมครับเหยียบไว้นะอย่าให้ไปนะsystem ออกกรีนครับfuel กับเอนจินเอนกรีนพร้อมครับ1,100ครับ1,200 1,300ต้นเท้าวางพื้นขาไปเกี่ยวหน้าซ้ายใช้เปล่าต้นเท้าวางพื้นดูไว้ขาสปีดครับ40ครับ40 50ครับ50 59ครับโรเทต
70100 ฟุตครับเบรกเช็คเหยียบเบรก100ครับ200อันนี้ไรเอาอันนี้2คนนี่เหมือนกันเลยห้ามปล่อยเด็ดขาดเดี๋ยวจะเอาเชือกมาผูกคู่เลย300ปล่อย300แฟบอัพแฟบอัพ400เราจะเลี้ยวซ้าย 0.0 นะครับผม400เลี้ยวซ้าย 0.0 ดูคอนโดเหลืองถ้าถึงคอนโดเหลืองยังไงก็ต้องเลี้ยวใช่ไหมครับ0.70เรดดิ้งเท่าไหร่0.70ครับ0.70ออกไปเท่าไหร่นะ 2.5 เลี้ยว 15 นาทีเข้าใหม่